กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับคุณเคยรู้สึกแบบนี้ไหมรู้สึกว่าไม่เก่งพอไม่สวยพอไม่ประสบความสำเร็จพอหรือยังไม่ดีพอสำหรับใครสักคนหลายครั้งเราเอามาตรฐานคนอื่นมาตัดสินคุณค่าตัวเองทั้งที่จริงแล้วคุณมีคุณค่าตั้งแต่วันที่คุณลืมตาดูโลกโดยไม่ต้องทำอะไรเลยด้วยซ้ำสิ่งที่คุณเป็นในตอนนี้แม้จะยังไม่สมบูรณ์แม้จะยังมีข้อผิดพลาดแต่นั่นก็คือเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดที่คุณทำได้ในวันนี้แล้วคุณไม่ต้องรอให้มีใครมารักก่อนจะรู้สึกว่าตัวเองมีค่าความรักจากคนอื่นเป็นของขวัญแต่ความรักจากตัวคุณเองคือรากฐานทุกคำวิจารณ์ที่เคยทำให้คุณเจ็บทุกคำพูดที่ทำให้คุณไม่กล้าเชื่อในตัวเองวางมันลงเถอะครับคุณไม่ใช่เสียงเหล่านั้นวันนี้ให้เสียงนี้เป็นเครื่องเตือนใจว่าคุณดีพอแล้วคุณมีค่าและคุณไม่จำเป็นต้องเปรียบเทียบกับใครลองหายใจเข้าลึกๆแล้วพูดกับตัวเองเบาๆว่าฉันรักตัวเองฉันยอมรับตัวเองฉันดีพอแล้วในแบบของฉันขอบคุณที่ยังอยู่ขอบคุณที่ยังสู้ขอบคุณที่ยังเป็นคุณในวันนี้เราจะเดินไปด้วยกันนะครับอย่าลืมว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียว